เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าทำไมแฮมสเตอร์อย่างพวกเราถึงชอบแทะลูกกรงเหล็กเหตุผลน่ะหรือก็เพราะพวกเราคือสัตว์ฟันแทะไงล่ะฟันของพวกเราจะงอกและยาวขึ้นเรื่อยๆเราจึงต้องแทะเพื่อรับฟันไม่ให้มันยาวจนเกินไปไม่ใช่แค่ลูกกรงเหล็กเท่านั้นนะเราแทะได้สารพัดทุกอย่างที่ขวางหน้าทางที่ดีในกรงควรมีท่อนไม้เปลือกไม้หรือแกนทิชชู่เพื่อให้เรามีของแทะเล่นบริหารฟันได้นะครับวันนี้มีอาหารสำเร็จรูปเพื่อสัตว์ฟันแทะที่พวกเราถูกอกถูกใจนั่นก็คือธัญพืชอัดแท่งซึ่งมีส่วนผสมของธัญพืชผลไม้แห้งและสมุนไพรเขาอัดเป็นแท่งให้พวกเราได้แทะจนฟินไปเลยไม่เชื่อก็ลองดูน้องบุญรอดและเมซีโชว์ภารกิจแทะให้ดูเป็นขวัญตา